การกดจุดสัญญาณ 5 ท้อง สัญญาณ 1 ท้อง ให้คนไข้นอนหงายมือทั้งสองวางไว้ข้างลำตัว จากนั้นให้ผู้นวดนั่งคุกเข่าหันหน้าไปทางด้านข้างลำตัวด้านขวาของคนไข้ ผู้นวดวางปลายนิ้วมือขวาทั้ง 4 คือ นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเอียงประมาณ45องศากดชิดหัวตะข้าใช้เวลากดจุดประมาณ30 ถึง 45 วินาทีสัญญาณ 2 ท้องให้คนไข้นอนหงายมือทั้งสองวางไว้ข้างลำตัวจากนั้นให้ผู้นวดนั่งคุกเข่าหันหน้าไปทางด้านข้างลำตัวด้านซ้ายของผู้ป่วยผู้นวดวางปลายนิ้วมือซ้ายทั้ง 4 คือนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเอียงประมาณ45องศากดชิดหัวตะข้างข้างขวาใช้เวลากดจุดประมาณ30 ถึง 45 วินาทีสัญญาณ 3 ท้องผู้นวดนั่งคุกเข่าหันหน้าไปทางด้านข้างลำตัวด้านขวาของคนไข้ให้คนไข้อยู่ในท่านอนหงายผู้นวดวางปลายนิ้วมือขวาทั้ง 4 คือนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยตั้งฉากกับแนวกึ่งกลางลำตัวห่างจากเส้นกึ่งกลางลำตัว1 นิ้วมือและนิ้วนางอยู่เหนือสะดือ1 นิ้วมือโดยนิ้วชี้มือขวาแตะขอบชายโครงซี่สุดท้ายข้างขวาใช้เวลากดจุดประมาณ30 ถึง 45 วินาทีสัญญาณ 4 ท้องผู้นวดนั่งคุกเข่าหันหน้าไปทางด้านข้างลำตัวด้านซ้ายของคนไข้ให้คนไข้อยู่ในท่านอนหงายผู้นวดวางปลายนิ้วมือขวาทั้ง 4 คือนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยตั้งฉากกับแนวกึ่งกลางลำตัวห่างจากเส้นกึ่งกลางลำตัว1 นิ้วมือและนิ้วนางอยู่เหนือสะดือ1 นิ้วมือโดยนิ้วชี้มือขวาแตะขอบชายโครงซี่สุดท้ายข้างซ้ายใช้เวลากดจุดประมาณ30 ถึง 45 วินาทีสัญญาณ 5 ท้องให้ผู้นวดเข้าทางด้านซ้ายของคนไข้จากนั้นให้ผู้นวดนั่งคุกเข่าหันหน้าไปทางศีรษะของคนไข้ใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้กั้นไว้ด้านชายโครงซี่สุดท้ายใช้อุ้งมือขวาต่อจากมือซ้ายกดตรงบริเวณกึ่งกลางท้องใช้เวลากดจุดประมาณ30 ถึง 45 วินาที